ภาพมุมกว้างๆแบบนี้แหละถึงจะได้เห็นความงดงามของยอดพระมหาปราสาทและก็หมู่พระมหามณฑียนภายในพระบรมมหาราชวังแถมยังมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นโฟร์กราวด์ช่างเป็นภาพถ่ายที่ของโปรดเยี่ยมจริงส่วนนี่ก็ภาพเจ้านายขุนนางนายห้างฝรั่งพวกนี้ล้วนแต่เป็นฝีมือฉันทั้งนั้นแหละนี่ก็ภาพบ้านเรือนชาวบ้านตอนที่ฉันออกไปตระเวนถ่ายตามหัวเมืองอ้าวไปไหนกันมาล่ะเนี่ยมาแวะชักภาพไปทีละลึกสักใบนะขอรับมาถึงย่านกูดีจีนเนี่ยถ้าไม่แวะชักภาพในเรือนแพห้องภาพฟรานซิสจิตแอนสันเนี่ยก็เรียกว่ามาไม่ถึงนะขอรับอันที่จริงเนี่ยนะบรรพบุรุษของฉันเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากชาวโปรตุเกสที่เดินทางเข้ามาตั้งแต่สมัยอยุธยานอกจากความเป็นคาทอลิกที่ปรากฏในชื่อฟรานซิสจิตและก็ความเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าก็คงจะไม่มีสิ่งใดยืนยันความเป็นสายเลือดโปรตุเกสได้อีกเพราะบัดนี้รูปร่างหน้าตาของเราเนี่ยก็ไม่สามารถแยกออกจากชนชาติอื่นได้อีกเมื่อครั้งกรุงแตกนะในปีพุทธศักราช 2310 ปู่ย่าตายายของฉันเนี่ยนะต่างพากันอพยพหนีภัยสงครามลงมายังเมืองบางกอกพร้อมๆกับพวกคนไทยคนจีนพวกแขกมอญยวนแล้วก็ฝรั่งก็แยกย้ายกันต่างถิ่นฐานเป็นชุมชนนานาชาติคล้ายกับเมื่อครั้งตอนอยู่กรุงศรีอยุธยานู่นแหละแล้วก็พวกผู้ใหญ่ที่บ้านฉันหลายคนนะขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการรบก็คงจะสืบทอดกันมาตามสายเลือดและก็อาจจะเป็นหนึ่งในทหารไทยเชื้อสายโปรตุเกสที่เป็นองครักษ์ของพระเจ้ากรุงธนบุรีซึ่งมีอยู่ถึง79นายทหารไทยเชื้อสายโปรตุเกสผู้จงรักภักดีต่อแผ่นดินสยามเนี่ยก็ได้เข้าร่วมรบกับพระเจ้ากรุงธนบุรีเพื่อกอบกู้เอกราชจนสำเร็จพระองค์เนี่ยจึงได้พระราชทานที่ดินให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทางใต้ของพระราชวังถัดลงไปจากชุมชนชาวจีนนี่ไงขอรับเนี่ยศาลเจ้าของพวกคนจีนเนี่ยก็อยู่ติดกันตรงนี้แหละก็ถึงแม้จะเป็นชุมชนที่มีชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสอาศัยอยู่มากที่สุดแต่ถ้าจะติดต่อราชการงานเมืองกับท่านกงสุลโปรตุเกสเราก็ต้องไปที่สถานกงสุลโปรตุเกสซึ่งอยู่ฝากละนู้นน่ะของแม่น้ำเจ้าพระยาล่องลงไปทางใต้เรื่อยๆนะคอยสังเกตเสาธงใหญ่ที่มีธงโปรตุเกสปลิวสวัยและก็เด่นสง่ากว่าธงของกงสุลอื่นๆนั่นแหละครับตรงนั้นนั่นแหละคือที่ดินของโปรตุเกสซึ่งได้รับกรรมสิทธิ์ให้สร้างเป็นสถานกงสุลของโปรตุเกสตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีทั้งเรือนรับรองกงสุลแล้วก็โรงสินค้าแล้วก็อู่ต่อเรือก็เพื่ออำนวยความสะดวกในการติดต่อค้าขายกับสยามประเทศและก็เพื่อตอบแทนมิตรภาพอันดีระหว่างสองประเทศด้วยนะแต่พักหลังๆเนี่ยนะเรือกำปั่นของโปรตุเกสเนี่ยก็เข้ามาค้าขายที่บางกอกน้อยลงก็ตั้งแต่สยามไปลงนามในสนธิสัญญาเบาหริ่งกับอังกฤษนู่นแหละเขาก็ผูกขาดการค้าหมดนะวันก่อนนะพวกในเรือโปรตุเกสที่มาขึ้นฝั่งย่านกูดีจีนเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้นะเข้าไปค้าขายคึกคักกันทางด่านมาเก้านู่นเนี่ยถึงกับตั้งเป็นสถานีการค้าใหญ่ของโปรตุเกสเลยทีเดียวนะส่วนย่านกูดีจีนของพวกเราเนี่ยก็นับว่าเป็นย่านที่คึกคักที่สุดของบางกอกเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเชื้อสายโปรตุเกสที่ทำงานในกรมพระคลังสินค้าแล้วก็กรมท่าเนี่ยก็มักจะปลูกบ้านเรือนรวมกันอยู่ในชุมชนนี่แหละแล้วก็ยังมีพวกเสมียนห่างฝรั่งพ่อค้าเอกชนพูดง่ายๆนะถ้ามีเชื้อสายโปรตุเกสแล้วก็มักจะปลูกบ้านเรือนรวมกันอยู่ในชุมชนนี่แหละนั่นตรงนั้นนะห้างฝรั่งนำเข้าสินค้าชั้นดีจากยุโรปของนายโรเบิร์ตฮันเตอร์ก็สามีของคุณแองเจลิน่าซับ
ลูกหลานของพวกเจ้าพระยาวิชาเยนกับท้าวทองกีบม้าหนุนแหละส่วนบ้านข้างๆตรงเนี้ยเขาเป็นลาบแปลได้หลายภาษาไม่ว่าจะเป็นหนังสือราชการงานเมืองติดต่อค้าขายเดี๋ยวนี้นะเขาก็ต้องใช้ภาษาโปรตุเกสควบคู่กับภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีนด้วยนะส่วนบ้านตรงโน้นเขาเป็นหมอหลวงเครื่องไม้เครื่องมือเขาทันสมัยเชียวแหละส่วนที่เห็นหลังคาไกลโน่นนะก็โรงพิมพ์ของพ่อปลัดเลไงแล้วก็ส่วนร้านถ่ายรูปของฉันเนี่ยนะก็นับว่าเป็นร้านถ่ายรูปแห่งแรกของกรุงสยามเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวได้เวลาแล้วเดี๋ยวฉันต้องขอตัวข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝากละนู่นน่ะสักกันหน่อยนะขอรับพอดีมีนัดชักภาพเอาไว้นะขอรับก็ตั้งแต่ได้รับตำแหน่งเป็นช่างภาพหลวงประจำราชสำนักสยามเนี่ยก็ต้องเข้าวังหลวงไปชักภาพเจ้านายพระองค์เล็กพระองค์น้อยอยู่เป็นประจำเดี๋ยวฉันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ